อาชีพของออกตนญาติโยมในเขตนี้ก็สิทำอาชีพมันต้นโดยประมาณ และก็สิ่งที่นอกเหนือจากการทำมันต้นแล้ว ก็คือการหาปลาเอาไปส่งในเมืองต่างๆ ซึ่งในเขตของลักเศร้ากับพากันมาหับเอาปลาอยู่มุมนี้เฮาก็สิเห็นได้ว่าปลานี่ยังเป็นพื้นธรรมชาติอันสวยสดงดงามยังหลวงหลายอยู่เอาต้นญาติโยมเพิ่นก็พากันขนมันต้นแต่ว่าข้างหน้านี่บ่แม่นมันต้นได้เป็นไม้ฟืนเพื่อสิเอาไปดังฟืนดังไฟนี่ล่ะแล้วก็เฮือข้างหน้าก็สิมาหาเฮาเดินทางไปฉันเพลอยู่เกาะกลางน้ำนั่นเด็กกำลังมาโดยมีเจ้าเคนก็มานำสายเลาะ